คุณเคยสงสัยไหมว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้สร้างโครงสร้างมหึมาบางแห่งในโลกนี้หินหนักเป็น100 ตันถูกวางซ้อนกันอย่างแนบสนิทโดยไม่มีแม้แต่รอยปูนไม่มีเครื่องกลไม่มีเครนไม่มีแม้แต่เทคโนโลยีแบบที่เราคุ้นเคยแต่ผลลัพธ์กลับแม่นยำในระดับมิลลิเมตรเหนือกว่าหลักการวิศวกรรมยุคใหม่คำถามคือพวกเขารู้ได้ยังไงหรือว่ามนุษย์โบราณไม่ได้ล้าหลังอย่างที่เราคิดแต่กลับรู้บางอย่างที่เราลืมไปแล้วหลักการดาราศาสตร์คณิตศาสตร์เรขาคณิตกลศาสตร์และเสียงสะท้อนทั้งหมดนี้อยู่ในสิ่งปลูกสร้างโบราณที่คนยุคปัจจุบันยังไม่เข้าใจ Deep Think Tank ในคลิปนี้จะพาคุณไล่ย้อนรอย7อารยธรรมโบราณที่สร้างสิ่งก่อสร้างล้ำยุคเกินกว่าที่เราจะจินตนาการเทคโนโลยีที่หายไปหรือความรู้ที่ถูกปิดบังเราจะพาคุณนับถอยหลังสู่เบื้องหลังของปริศนาโบราณที่อาจเปลี่ยนความเชื่อไปตลอดกาลอันดับที่ 7 เส้นนัสกา ณ ที่ราบทะเลทรายของเปรู กลางผืนดินที่ร้อนระอุร้างไร้สิ่งมีชีวิตแทบไม่มีแม้แต่ลมพัดกลับปรากฏเส้นสายประหลาดที่ทอดยาวเป็นกิโลเมตรสิ่งที่น่าทึ่งคือในปี 1920 เมื่อเครื่องบินลำแรกของโลกได้บินสำรวจพื้นที่นี้นักบินต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าลายเส้นที่ดูเหมือนจะไร้ระเบียบจากภาคพื้นดินนั้นแท้จริงแล้วกลับประกอบกันเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบและมีความหมายซ่อนอยู่นี่ไม่ใช่แค่ลายเส้นยุ่งเหยิงที่ถูกสร้างขึ้นจากฝีมือชาวพื้นเมืองแต่มันคือลายเส้นของภาพสัญลักษณ์ขนาดมหึมาที่ถูกสร้างออกมาเป็นรูปร่างตามสัญลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนกยักษ์งูปลาแมงมุมลิงบางภาพมีขนาดใหญ่เท่าสนามบินที่สำคัญคือคุณจะไม่มีวันเห็นมันจากบนพื้นต้องขึ้นไปบนฟ้าเท่านั้นถึงจะมองเห็นได้ชัดแล้วคำถามคือคนโบราณขึ้นไปบนฟ้าได้ยังไงการสร้างลายเส้นตรงแบบนี้บนผืนดินแห้งแล้งต้องใช้ความแม่นยำระดับวิศวกรรมต้องมีเครื่องวัดมุมองศาหรือระบบ GPS แต่พวกเขาไม่มีแม้แต่กล้องส่องทางไกลหรือแม้แต่เข็มทิศแล้วทำได้ยังไงบางทฤษฎีเสนอว่าเส้นนัสกาอาจไม่ใช่แค่ภาพศิลปะแต่คือปฏิทินดาราศาสตร์ที่ใช้ดูตำแหน่งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวศุกร์จุดตัดที่สำคัญหลายจุดล้วนตรงกับวันหายันซึ่งคือวันที่กลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปีและยังสอดคล้องกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์พิเศษที่เกิดขึ้นเพียงปีละครั้งเท่านั้นเหมือนพวกเขาไม่เพียงแค่สังเกตท้องฟ้าแต่ใช้มันเป็นเครื่องมือวัดเวลาเสมือนมีระบบปฏิทินไฮเทคบนผืนแผ่นดินแห้งแล้งแต่ใครกันที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทั้งที่พวกเขาไม่สามารถมองเห็นผลงานของตัวเองจากมุมสูงได้หรือแท้จริงแล้วอารยธรรมเหล่านั้นอาจเคยมีความสามารถในการบินมากกว่าที่เราจะจินตนาการอันดับที่ 6พีระมิดแห่งเมโรเอซูดานในดินแดนทะเลทรายที่แห้งแล้งร้อนระอุห่างจากกรุงคาทูมราว200 กิโลเมตรสิ่งปลูกสร้างลึกลับนับร้อยปรากฏขึ้นท่ามกลางผืนทรายสีทองพีระมิดโบราณที่ไม่ใช่ของอียิปต์แต่กลับมีบางสิ่งล้ำกว่าเมโรเอคือศูนย์กลางอารยธรรมของอาณาจักรคุชอาณาจักรที่รุ่งเรืองในยุคเดียวกับอียิปต์แต่สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องชะงักคือรูปแบบการเรียงตัวของพีระมิดเหล่านี้พวกเขาไม่ได้วางเรียงแบบสุ่มไม่ได้สร้างเพื่อความงามแต่เรียงตามแนวแกนแม่เหล็กของโลกอย่างแม่นยำลองคิดดูคนในยุคนั้นไม่มีเข็มทิศไม่มี GPS ไม่มีแม่เหล็กถาวรให้ใช้วัดแล้วพวกเขารู้ได้ยังไงว่าโลกมีขั้วแม่เหล็กไม่ใช่แค่นั้นมีหลายจุดของพีระมิดที่หันหน้าไปยังตำแหน่งของดาวศุกร์ในวันเฉพาะและไม่ใช่โดยบังเอิญแต่มีการวางองศาได้อย่างแม่นยำราวกับมีระบบซอฟต์แวร์ช่วยออกแบบทำไมพีระมิดที่ดูเล็กกว่าอียิปต์ถึงกลับซ่อนเทคโนโลยีบางอย่างที่อียิปต์เองยังตอบไม่ได้
หรือบางทีความรู้เหล่านี้ไม่ได้เกิดจากอารยธรรมเดียวแต่อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของวิทยาการจากยุคโบราณที่เรายังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำอันดับที่ 5 Stonehenge อังกฤษวงหินลึกลับที่ตั้งเรียงรายอยู่บนทุ่งหญ้าอันเงียบสงบแห่ง Southbury แต่ทว่าไม่มีอะไรเงียบสงบสำหรับสิ่งปลูกสร้างที่ยืนหยัดอยู่ตรงนี้มานานกว่า 4,500 ปี เรากำลังพูดถึงก้อนหินที่สูงกว่ามนุษย์ถึง 2 เท่า และแต่ละก้อนหนักกว่า 40 ตัน ทว่าพวกมันถูกจัดเรียงอย่างแม่นยำเหลือเชื่อ จนเงาที่ทอดลงมานั้นสอดคล้องกับตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในวันที่โลกเปลี่ยนผ่านฤดูกาลได้อย่างพอดี ในช่วงคริสต์มายันซึ่งเป็นวันที่กลางวันยาวนานที่สุดของปี และในวันหามายันที่กลางวันสั้นที่สุดของปี ก้อนหินเหล่านี้กลับชี้รับแสงอาทิตย์ได้อย่างแม่นยำเหลือเชื่อ ราวกับถูกออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ล้ำสมัยเลยทีเดียว แต่ในยุคสมัยนั้นยังไม่มีแม้แต่เหล็ก ยังไม่ประดิษฐ์ล้อ ปราศจากเครนยักษ์ ไม่มีเลเซอร์วัดระดับ และไร้ซึ่งเครื่องมือวัดองศาที่แม่นยำเช่นปัจจุบัน แต่คำถามคือ พวกเขายกหินจากที่ไกลถึง 200 กิโลเมตรมาได้ยังไง พวกเขาตั้งมันอย่างไร โดยไม่ใช้เทคโนโลยีใดๆที่เรารู้จัก แต่ที่ลึกลับยิ่งกว่านั้นคือ Stonehenge ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อสังเกตการดวงอาทิตย์เท่านั้น การวิจัยล่าสุดเผยว่า เสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นภายในวงหิน สร้างจุดก้องคล้ายกับห้องอะคูสติกขนาดใหญ่สำหรับทำพิธีกรรม บางคนเชื่อว่าเสียงที่ก้องกังวานอยู่ในนั้นไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงที่สามารถเปลี่ยนภาวะจิตของมนุษย์ได้ ลองจินตนาการดูสิครับ นักบวชในอดีตกำลังเปล่งเสียงในภาษาที่เราไม่อาจเข้าใจ เสียงสะท้อนวนเป็นวงกลมก้องกังวานไปทั่วเสาหินสูงตระหง่านในยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับล้าน นี่คือศิลปะของโสตวิศวกรรมที่ยังไม่มีแม้แต่ชื่อเรียกในยุคสมัยนั้น แต่คำถามที่ยังคงไร้คำตอบคือ ใคร ใครกันที่เข้าใจฟิสิกส์ของเสียง เข้าใจการหมุนของโลก และเข้าใจว่าแสงอาทิตย์จะตกกระทบมุมไหนในวันไหนล่วงหน้าเป็นร้อยปี Stonehenge คือหอดูดาว คือศูนย์กลางพิธีกรรม หรือคือรหัสลับบางอย่างที่กำลังรอให้คนในยุคเราถอดรหัส และถ้าคนโบราณที่ยังไม่มีแม้เครื่องคิดเลขยังสามารถสื่อสารกับจักรวาลได้ถึงเพียงนี้ เรายังจะกล้าบอกอีกหรอว่าพวกเขาล้าหลัง อันดับที่ 4 พีระมิดแห่งกีซา อียิปต์ สิ่งก่อสร้างที่มนุษย์ไม่น่าจะสร้างได้เมื่อกว่า 4,500 ปีก่อน แต่พวกเขากลับยกหินขนาดมหึมาหนักเฉลี่ยก้อนละ 2.5 ตัน รวมแล้วมากกว่า 2.3 ล้านก้อนนำมาเรียงซ้อนกันอย่างแนบชิดจนแม้แต่ใบมีดโกนยังสอดไม่เข้า นี่ไม่ใช่แค่อภิมหาอนุสรณ์สถานทั่วไป แต่มันคือแบบฝึกหัดวิศวกรรมระดับจักรวาลที่แม้แต่โลกปัจจุบันก็ยังไม่มีคำตอบว่าพวกเขาทำได้ยังไง ลองคิดดูสิครับ ตำแหน่งของพีระมิดใหญ่แห่งกีซาตั้งอยู่บนศูนย์กลางมวลบกของโลกพอดีถ้าวัดจากเส้นลองจิจูดและลัติจูดทั้งหมดพีระมิดนี้อยู่ในจุดสมดุลของทวีปทั้ง 5 นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่มันคือการคำนวณที่ลึกซึ้งเกินจินตนาการ และถ้ามองจากฟากฟ้า ฐานของพีระมิดวางเรียงตรงกับทิศเหนือได้อย่างแม่นยำยิ่งกว่าเข็มทิศสมัยใหม่บางรุ่น โดยที่พวกเขาไม่มีเข็มทิศแม้แต่น้อย ไม่เพียงเท่านั้นพีระมิดยังเรียงแนวตรงกับกลุ่มดาวไลออนหรือ Orion's Belt ซึ่งเป็นกลุ่มดาวที่ถูกกล่าวถึงในอารยธรรมโบราณหลายแห่งทั่วโลก นักดาราศาสตร์บางคนเชื่อว่าพีระมิดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจำลองจักรวาลบนพื้นดิน และเมื่อเรามองเข้าไปข้างในสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าภายนอกก็คือระบบโครงสร้างภายใน มีการระบายอากาศที่ใช้แรงลมธรรมชาติควบคุมอุณหภูมิให้เย็นตลอดปี ไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีพัดลมแต่พวกเขาทำให้มันเย็นได้ด้วยสมดุลลม แสงก็ไม่ใช่ปัญหาแม้ไม่มีหน้าต่างแ
แต่แสงแดดสามารถสะท้อนผ่านปล่องแสงส่องถึงห้องใต้ฐานได้ เหมือนกับพวกเขารู้วิธีออกแบบไฟส่องทางวิศวกรรมล่วงหน้าเป็นพันปี และยังมีปริศนาอีก เพราะภายในห้องหนึ่งของพีระมิดมีการใช้มุมเงาเพื่อตรวจจับการเปลี่ยนผ่านของฤดูกาล นักวิทยาศาสตร์หลายคนถึงกับยอมรับว่าพีระมิดนี้เป็นเสมือนหนังสือเรขาคณิตที่เขียนด้วยหินโดยมือของอารยธรรมที่เรายังไม่รู้จัก คำถามคือ ถ้าคนโบราณไม่มีเครื่องตัดหิน ไม่มีเครนยกหิน 200 ตัน ไม่มี GPS แต่พวกเขาสร้างพีระมิดที่แม่นยำกว่าเลเซอร์ พวกเขาทำได้ยังไง หรือว่าเรากำลังเข้าใจอดีตต่ำกว่าความเป็นจริง และถ้าพีระมิดแห่งกีซ่าคือรหัสลับที่บันทึกวิทยาการแห่งยุคก่อนประวัติศาสตร์คำถามที่เหลืออยู่คือ ใครเป็นคนเขียน อันดับ 3 หอดูดาวมายา เอลการาโค เม็กซิโก กลางผืนป่ายุคาทานซากหินเก่ารูปทรงกลม สูงตระหง่านท่ามกลางความเงียบที่เหมือนหยุดเวลา มันคือหอดูดาวที่เปลี่ยนภาพของคนโบราณไปตลอดกาล ที่นี่มีชื่อว่าเอลการาโค แปลตรงตัวว่าหอยทาก จากรูปทรงของหอคอยที่เวียนวน 360 องศาอย่างน่าพิศวง แต่สิ่งที่ทำให้มันติดอันดับไม่ใช่แค่รูปร่าง แต่คือฟังก์ชันที่เหนือความเข้าใจ หอคอยแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสังเกตท้องฟ้าโดยเฉพาะ โดยไม่ต้องพึ่งเข็มทิศหรือ GPS ลองจินตนาการถึงภาพที่คุณยืนอยู่บนหอคอยสูง แล้วแสงอาทิตย์ก็ส่องทะลุช่องหน้าต่างนั้น ลงมาตรงกับวันคริสต์มายันได้อย่างแม่นยำ ช่องหน้าต่างของเอลการาโคถูกเจาะอย่างแม่นยำเพื่อให้แสงตกกระทบเฉพาะวันสำคัญทางดาราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นวันเปลี่ยนฤดูกาล การโคจรของดาวศุกร์หรือแม้แต่สุริยุปราคา ทุกจังหวะเหล่านี้คำนวณล่วงหน้าได้หมดด้วยหอคอยหินนี้ และไม่ใช่แค่ดวงอาทิตย์หอคอยแห่งนี้ยังมีบันไดเวียน 360 องศาที่ถูกออกแบบมาเพื่อสังเกตดวงจันทร์โดยเฉพาะ พวกเขารู้ว่าจุดไหนจะเกิดจันทรุปราคา จุดไหนที่พระจันทร์จะโคจรต่ำสุดในรอบปี ความแม่นยำระดับนี้ไม่ใช่แค่การดูดาวเล่น แต่มันคือดาราศาสตร์ระดับสูงอย่างแท้จริง นักดาราศาสตร์ยุคใหม่ยืนยันว่าระบบคำนวณของชาวมายาแม่นยำถึงระดับจุดทศนิยม โดยเฉพาะในเรื่องของปีสุริยคติ ปฏิทินของพวกเขาล้ำหน้ากว่าปฏิทินเกรกอเรียนของยุโรปที่ถูกใช้ในโลกตะวันตกมานานนับศตวรรษ แล้วคำถามคือ ถ้าไม่มีกล้องโทรทัศน์ ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีแคลคูลัส พวกเขารู้ได้ยังไง หรือว่ามนุษย์โบราณไม่ใช่คนล้าหลังอย่างที่เราคิด แต่คือนักฟิสิกส์ที่ถูกลืมเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์ และเอลคาราคอลไม่ใช่หอคอยของพิธีกรรม แต่มันคือห้องทดลองทางดาราศาสตร์กลางป่าที่ยังคงท้าทายนักวิทยาศาสตร์แห่งยุค AI นี้ อันดับที่ 2 นครวัดกัมพูชา ศูนย์กลางแห่งจักรวาลโบราณ ในป่าลึกของกัมพูชา มีโบราณสถานขนาดมหึมาที่นักโบราณคดี ยิ่งขุดลึกยิ่งต้องอึ้ง เพราะนี่ไม่ใช่แค่วัด แต่คือการจำลองจักรวาลตามคติจักราศีอย่างประณีตและแม่นยำ นครวัดถูกสร้างขึ้นด้วยแนวคิดทางเรขาคณิตขั้นสูงอย่างแท้จริง ทั้งมุมองศาและแนวแกนถูกจัดวางอย่างสมมาตรบนพื้นที่กว่า 1.6 ล้านตารางเมตร และโถงทางเดินที่ยาวสุดลูกหูลูกตา ทุกมิติถูกสร้างให้แม่นยำในระดับเซนติเมตร โดยปราศจากเครื่องมือนำทางที่ทันสมัย โปรแกรมออกแบบเชิงวิศวกรรม หรือระบบคำนวณอัจฉริยะใดๆ ในยุคสมัยนั้น แล้วคุณทราบหรือไม่ว่าจุดศูนย์กลางของนครวัดนั้นถูกจัดตำแหน่งอย่างแม่นยำ โดยเป็นการจัดวางให้ตรงกับแนวเส้นศูนย์สูตรของโลก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เพราะการกำหนดพิกัดที่ละเอียดถึงเพียงนี้ ย่อมต้องอาศัยการคำนวณตำแหน่งของดวงดาว รวมถึงดวงอาทิตย์ และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในวงโคจรของโลก
ลวดลายตามผนังไม่ได้มีแค่เรื่องเล่าแต่มันคือปฏิทินสุริยะและจันทรคติที่สามารถใช้บอกฤดูกาลวันเพ็ญวันดับวันเปลี่ยนฤดู และที่น่าทึ่งคือการคำนวณของพวกเขามีความคลาดเคลื่อนต่ำกว่า1 วันเมื่อเทียบกับปฏิทินดาราศาสตร์สมัยใหม่นครวัดยังถูกออกแบบให้จำลองจักรวาลตามคติทางจักราศีโครงสร้างของวัดทั้งแนวตะวันออกและตะวันตกสะท้อนการเดินทางของดวงอาทิตย์ตั้งแต่ขึ้นจรดตกปราสาทแต่ละชั้นแทนโลกสวรรค์โลกมนุษย์และนรกตามความเชื่อของยุคโบราณกล่าวคือทั้งผังสถาปัตยกรรมถูกสร้างขึ้นให้เป็นแผนที่ของจักรวาลแล้วคำถามคือคนในยุคนั้นไม่มีเครื่องมือไม่มีเทคโนโลยีไม่มีเครื่องบินไม่มีดาวเทียมแล้วพวกเขาวัดมุมจากดวงดาวได้ยังไงใครเป็นผู้ออกแบบระบบเรขาคณิตขนาดนี้หรือว่าพวกเขารู้บางอย่างที่เราหลงลืมไปแล้วอันดับที่ 1 ซักซาโยมานเปรูกลางเทือกเขาแอนดีสมีโครงสร้างลึกลับที่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครฟันธงได้ชัดเจนว่าถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรเพราะสิ่งที่เห็นไม่ใช่แค่กำแพงหินแต่มันเหมือนกับปริศนาแห่งยุคก่อนประวัติศาสตร์หินมหึมาหลายก้อนหนักราว200 ตันไม่ใช่แค่ถูกวางไว้แต่ยังถูกตัดเจียและจัดแนบชิดแบบที่แม้แต่นักออกแบบยุคใหม่ยังต้องพยายามจำลองและทั้งหมดนี้ไม่มีรอยของปูนไม่มีหลักฐานของเครื่องมือเหล็กหรือเทคโนโลยีหนักใดๆมันดูเหมือนถูกออกแบบด้วยระบบ3 มิติก่อนยุคดิจิทัลหลายพันปีแล้วพวกเขาทำได้ยังไงในเมื่อไม่มีเครื่องจักรไม่มีเหล็กไม่มีแม้แต่ระบบช่างตวงวัดที่ทันสมัยยิ่งแปลกกว่านั้นโครงสร้างนี้ยังรอดมาได้จากแผ่นดินไหวหลายครั้งโดยแทบไม่เสียหายนักโบราณคดีบางกลุ่มสันนิษฐานว่าการออกแบบหินแบบหลายเหลี่ยมอาจช่วยให้กำแพงยืดหยุ่นได้ในระดับหนึ่งแต่ถึงอย่างนั้นทฤษฎีก็ยังไม่สมบูรณ์รอยต่อบางจุดแน่นสนิทจนแม้แต่ใบมีดบางๆยังสอดไม่เข้านี่ไม่ใช่เพียงฝีมือช่างแต่มันเหมือนความเข้าใจหลักฟิสิกส์เชิงลึกที่น่าทึ่งมีบางแนวคิดที่ชี้ว่าอาจมีการหล่อหินจากวัสดุคล้ายซีเมนต์โบราณหรือแม้แต่การปรับโครงสร้างผลึกหินให้ยืดหยุ่นก่อนขึ้นรูปแต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงข้อเสนอเพราะในท้ายที่สุดไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นด้วยวิธีใดหรือบางทีเรากำลังมองข้ามสิ่งที่คนโบราณรู้สิ่งที่ไม่ได้ถูกเขียนไว้ในตำราแต่ถูกจารึกไว้ในหินซักซายัวมานไม่ได้แค่เป็นสิ่งก่อสร้างแต่มันคือบทพิสูจน์ว่าบางเทคโนโลยีอาจไม่ได้สูญหายแต่ถูกลืมแล้วหากโครงสร้างอันยิ่งใหญ่นี้ถูกสร้างขึ้นได้โดยผู้คนในยุคโบราณที่ปราศจากเครื่องมือโลหะระบบคำนวณซับซ้อนเครื่องมือสำรวจระยะไกลหรือแม้แต่วิทยาการประมวลผลข้อมูลใดๆคำถามก็คือเราจะยังคงมั่นใจได้หรือไม่ว่าความเข้าใจทางวิศวกรรมของเราในปัจจุบันนั้นเหนือกว่าแล้วนี่ก็คือ7 อารยธรรมโบราณที่ทิ้งปริศนาไว้เหนือการเวลา7 คำถามที่แม้แต่วิทยาศาสตร์วันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายเส้นนัสกาที่วาดภาพมหึมาด้วยมุมมองที่มองเห็นได้จากฟ้าเท่านั้นพีระมิดแห่งเมโรเอที่บอกตำแหน่งดาวศุกร์ด้วยรูปทรงที่แม้แต่อียิปต์ยังไม่เข้าใจสโตนเฮนจ์ที่สะท้อนเสียงกลางธรรมชาติและใช้ทำนายคริสต์มายันอย่างแม่นยำพีระมิดแห่งกีซ่าที่ถูกสร้างด้วยความเที่ยงตรงระดับวิศวกรรมอวกาศหอดูดาวมายาที่หมุนตัวรับแสงอย่างมีระบบเพื่อคำนวณปีดวงดาวและจันทรคตินครวัดที่แสดงจักรวาลผ่านสถาปัตยกรรมและตำแหน่งทางดาราศาสตร์และซักซายัวมานกำแพงที่ไม่ควรมีอยู่จริงสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญพวกเขาต้องรู้บางอย่างที่เราในวันนี้ยังเข้าไม่ถึงแล้วคำถามคือถ้าสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยคนที่ไม่มีเครื่องจักรไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มี AI
พวกเขาทำได้ยังไง หรือว่าพวกเขาเคยมีเทคโนโลยีบางอย่างที่เราลืมมันไปแล้ว บางทฤษฎีบอกว่าเทคโนโลยีโบราณไม่ได้หายไป แต่มันถูกซ่อนอยู่ใต้เงาแห่งประวัติศาสตร์ และถ้าสิ่งที่เราเห็นในวันนี้เป็นแค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่เคยเป็น ถ้าอดีตมีปัญญาที่ลึกกว่าที่เราคิด แล้วเราจะยังกล้าพูดอยู่อีกหรือว่าเราคือมนุษย์ที่เจริญกว่า ขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนเวลาไปกับเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของเรากับ Deep Think Tank สวัสดีครับ